ผมวันนี้มาระยองครับก็เลยแวะมาเที่ยวที่อนุสรณ์สถานเรือรบหลวงประแสครับวันนี้จะพาไปยางแวะเบิ่งครับว่าเรือรบสวยงามสำใดวันนี้ใส่กล้องโทรศัพท์ครับอาจจะสั้นนิดนึงไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่ครับขึ้นมาทางเรือเราก็จะเจออันนี้ผมมาทั้งฟังถ่ายเรือก่อนไม่อีกก็เดี๋ยวป้อมปืนยังกันยังอยู่เลยปืนต่อสู้อากาศยานครับปืนต่อสู้อากาศยาน75/51บ79B หมายเลข39ครับหมดนี้นี่ปืนบอกใหญ่เลยปืนออกปืนสู้อากาศยานความเร็วการยิง15-20 นัดต่อนาทีระยะยิงสูงสุด13,350 เมตรยิงได้ไกลตัวนี้หวังคน 7,000 เมตรควบคุมการยิงกันทราย PIR ตาลูก180 นัดผลิตโดยอเมริกาครับฝั่งถงเรือฟังเนี่ยเพื่อนให้เขาถ้าให้เบิ้งก็รอบนอนครับขังให้เขาไปก็ได้นี่ก็น่าจะเป็นปืนถ้าบอถึงปลดออกไปแล้วเดี๋ยวจะพายางไปเบิ้งด้านหน้าเรือกลางคืนทำให้อันนี้จะเป็นปืนนี่ก็ปืนด้วยกันครับปืนแบบให้คนยิงใส่นี่แบบนี้ปืนนี่ครับนี่มันปืนแท้เลยด้วยเนี่ยแต่ว่ายิงไม่ได้แล้วล่ะน่าจะเป็นสนิมละนี่ฟังละกระบอกด้านข้างนะไปเบิ่งข้างหน้ากันมาเลยเราก็ยังลองเดินมาที่ข้างหน้าเรือแล้วครับในประตูเนี่ยเขาว่าอะไรแบบว่าเขาล็อกไว้เป็นล็อกไว้เขาแต่ว่าเราสามารถที่จะเดินดูรอบๆเรือได้นี่หัวเรือแล้วครับด้านหน้าแล้วตัวนี้ก็จะมีปืนอีกกระบอกหนึ่งผ่านี่เพื่อนอาจจะเห็นมาไว้ที่หลังผ่าคลุมเนี่ยนี่ก็จะเป็นปืนต่อสู้อากาศยานอีกกระบอกหนึ่งอันนี้หัวบังคับเรือมันไงใหญ่เบิ่มเลยเบิ่งโซ่ครับเบิ่งโซ่ด้านหน้าก็จะเป็นแม่ย่านางครับเราก็จะมองเห็นทะเลรอบๆใครยังไม่เคยมาก็ลองแวะเอาเบิ่งครับสวยงามอีกแบบนึงกลางคืนนี่จะมีไฟประดับหัวเรือแบบทั้งลำเลยจะสวยงามนี่ก็จะได้เห็นนี่ในหนังนี่ที่มีทหารนางนี่ผมเป็นคนหมุนแล้วก็อีกคนหนึ่งกันยิงมองนี่ต่ำนั่งหมุน2 ฝั่งซอยกันแบบนี้แต่หมุนไม่ได้แล้วนี่หมุนนั่งนี่เราหมุนก็ในหนังเลยหมุนเพื่อให้ปืนหมุนแบบตาหาศัตรูครับเนี่ยในหนังสงครามจะเห็นดูป่ะเดี๋ยวจะพากันไปเบื้องข้างบนนะครับมองบังคับการเรือเป็นตรงนี้ก็ได้ต้องระวังครับข้างบนเราก็จะเจอปืนอีกกระบอกหนึ่งนี่ครับปืนกลนี่ก็อันนี้ก็จะเป็นปืนต่อสู้อากาศยานอีกกระบอกหนึ่งด้วยกันเนี่ยเครื่องนั่งบน2 ฝั่งด้วยกันเลยน้ำหนัก625 กิโลกรัมนะครับต้มครับข้างบนเป็นหอบังคับเรือแล้วก็หอวิทยุหอสัญญาณครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนี่ขึ้นไปได้แต่ว่า
มันคือลำบากเข้าไปแบบเดี๋ยวพาไปอีกทางหนึ่งตรงนี้ครับอันนี้มันไม่อย่างครับช่องร้อยกับมีแต่นกมาเกาะมาเห็ดหั่งแหละไปขึ้นมาเบิ้งนี่ขึ้นมาเขาก็จะเจอปืนอีก1 กระบอกครับขึ้นมาข้างบนนี่ครับนี่กับหอบังคับการเลยของเรือนี่มีหล่องร้อยแต่ว่ากสิเก้าไปตามการเวลาแหละครับเพราะว่าเป็นจอดนานที่หลายปีละเนี่ยเป็นหมุนขึ้นนั่นขึ้นในหนังนี่เลยครับหมุนแบบน่าจะเป็นแผนที่ตรงนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้อันพวกอุปกรณ์บอร์ดเรดาร์ยังกับพังมาแล้วเหลือบางนิดๆหน่อยๆอย่างจังสิแตกแล้วครับอันนี้อย่างบุก็จะซ่องข้างล่างมั้งแล้วก็เห็นวิวแบบรอบๆได้สวยงามขึ้นครับแต่เป็นมากบนนี้ตรงห่างกันตรงนี้ร้านอาหารนะครับนั่งกินข้าวเลยครับเรื่องบรรยากาศดีครับเรืออันนี้เป็นเสาสื่อสารครับนี่เป็นไปขึ้นรถได้ดอกแต่ไล่เป็นน้อยขึ้นรถแล้วมันสูงนะครับเสาของแท้ทั้งหมดเลยแต่ว่าไหนใส่การไม่ได้แล้วขึ้นได้แค่จุดนี้ละไปได้บางนี้อีกน้อยนึงขึ้นมาพึ่งนี่ตรงนี้เป็นหอสื่อสารแล้วก็จะมีมันเข็มทิศตรงนี้เพื่อนเอาออกไปแล้วล่ะตรงนี้น่าจะเป็นรูปโลกอ่ะ2 อันเลยแล้วก็เป็นพวกเขาก็มีบันไดขึ้นไปอยู่ด้วยแต่ว่าต้องขึ้นไปแล้วแต่ไล่เสาสื่อสารเรดาร์ตรงนี้ใส่เสานี้นั่นอาจจะป้องไฟป้องพลังงานครับตรงนั้นแล้วก็จะมีเรือกู้ชีพอยู่1 ลำแต่มันน่าจะพังแล้วแหละใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมได้เลยครับเดี๋ยวผมสิบอกสถานบอกที่อยู่อีกแค่นี้ข้างในมันปิดไว้ไม่เห็นดอกไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางรอบๆตัวกันครับกองทัพเรือจำหน่ายเรือหลวงประแสวันที่23 ธันวาคม 2546ครับปลดประจำการประมาณนั้นแหละเคลื่อนย้ายขึ้นมาวันที่24 ธันวาคม 2546ขึ้นมาปลดประจำการวันประจำลำใหญ่มากนี่ครับอันนี้ทั้งหน้าเรือด้านหน้าเรือครับด้านหน้าเรือก็จะมีสมออยู่2 ฝั่งเลยล่มเลยลำใหญ่มากก็จะมีเลข412อยู่ด้านข้างบอกบันไดเขาขึ้นไปเยี่ยมชมขึ้นได้ทั้ง2 ฝั่งเลยลำใหญ่ครับ412อยู่เหมือนกัน
ที่ตำบลน้ำกระแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับงบประมาณสร้าง22 ล้าน839,000 บาทนี่ครับอันนี้มุมด้านกว้างของเรือครับโตเรือมันจะพาไปเบิ่งหม่องปากน้ำครับปากน้ำมีน้ำแรงมีคนมานั่งตกปลาเนี่ยมานั่งตกปลาดีกว่าวิวสวยๆมีสำนักอะไรกันสมัยที่มาตกปลาเหมือนกันว่าเนี่ยน้ำลึกเลยล่ะเพราะมันเป็นทางเรือเป็นนั่นทางเดินเรือพร้อมตกปลาได้ทั้งนี้เขาก็อยู่แล้วเย็นเรือได้เต็มลำเลยถ้าไปได้แวะมาทางนี้อ่ะแวะเข้ามาเยี่ยมชมเลยครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจมากหรอกพอดีมาทำงานแถวนี้ก็เลยแวะมาช่วงเที่ยงพอดีมาเจอช่วงน้ำขึ้นพอดีมันก็เลยน้ำออกจะหลายนิดนึงช่วงน้ำล้นก็สวยอีกแบบเลยนี่มันแรงก็สวยครับบรรยากาศดีแล้วก็นี่ผ้าข้างนี่มันแรงมันก็จะเปิดไฟนี่แหละครับสำหรับการผ้ายางเบิงสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่แบบว่าคนไม่ค่อยหลายไปไหนนะอนุสรณ์สถานเรือลบหลวงกระแสครับพูดได้เดียวผ่านมาทางนี้ก็แวะได้แวะมาเบิงได้ครับมาเบิงเนี่ยเรือลบที่เคยประจำการในกองทัพเรือไทยเป็นประจำการประมาณเกือบ20 ปีแล้วครับมาเรามีครบทุกรูปแบบได้ตกปลาก็ได้มีร้านข้าวให้เรากินข้าวได้ด้วยแล้วก็มีมองให้เล่นน้ำพร้อมทะเลอาจจะพวกงามมันไหนได้ว่าก็เล่นได้ครับคลิปนี้กันถ้ามีล่ะเดี๋ยวโอกาสดีๆก็จะพาแวะเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ